ไหนปีนี้ใครจะซื้อบ้านใครจะซื้อคอนโดไหนมิกจะซื้อเหรอซื้อไหมได้ซื้อก็ซื้อแต่ว่าก่อนจะซื้อเนี่ยอย่าลืมดู7มาตรการเยียวยาอสังหาตลอดปี2565นี้ว่ามีอะไรบ้างวันนี้เบนและคอนโดนิวจะพาทุกคนมาดูกันแต่ก่อนดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะมาทุกคนมาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้7มาตรการเยียวยาอสังหาที่เบนนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในคลิปนี้เนี่ยเป็นรวบรวมข้อมูลมาจากหลากหลายที่เลยทุกคนว่าสรุปแล้วปี65นี้เนี่ยรัฐบาลยังมีการประกาศที่จะเยียวยาอสังหาอย่างไรบ้างมาตรการไหนคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยยังมีอยู่มาตรการไหนที่ปีตกรอบไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูไปทีละข้อกันเลยทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากหลากหลายแหล่งที่เป็นนำไปรวบรวมมาแล้วก็โดยเฉพาะ TNN Thailand และก็ธนาคารกสิกรไทยด้วยจ้ามาตรการที่1ทุกคนคงราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันนี้เป็นบอกก่อนว่าราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นรอบของปี59ถึง62นะซึ่งกรมธนารักษ์เขาเคยประกาศเลื่อนใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือเลื่อนใช้จากต้นปี2563ยาวไปจนถึงสิ้นปี2565โดยราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรอบใหม่ที่จะปรับตัวสูงขึ้นนั้นเตรียมประกาศใช้ในวันที่1มกราคมปี2566นั่นเองพร้อมกันทั่วประเทศเลยก็ปีนี้ยังคงเป็นราคาเดิมอยู่เนาะจนกว่าจะถึงวันที่1มกราคม65จ้าต่อไปทุกคนมาตรการที่2คงอัตราภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างนะมาตรการนี้เนี่ยเขามีการประกาศออกมาตั้งแต่วันที่7ธันวาคม64และก็คือให้คงอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปอีก2ปีคือปี65แล้วก็66นะและเดี๋ยวปี67เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่โดยมีรายละเอียดอัตราภาษีเดิมที่ประกาศใช้ในปี63แล้วก็64ตามภาพที่ไปทำมาให้นี้เลยนะทุกคนกดหยุดคลิปแล้วเซฟเดี๋ยวนี้เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนหลากหลายทั้งคนที่เป็นเจ้าของเฉพาะสิ่งปลูกสร้างคนที่เป็นเจ้าของทางที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเกษตรกรรมการใช้ที่ดินอื่นๆและก็ที่ดินเปล่าที่ไม่ได้ประโยชน์ด้วยต่อไปทุกคนอย่างต่อเนื่องมาตรการที่3จ้ายกเลิกมาตรการปรับลดอัตราจัดเก็บภาษีที่ดินอันนี้บอกเลยว่าเศร้าจ้าเพราะว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังเนี่ยเขามีการประกาศปรับลดอัตราจัดเก็บภาษีที่ดินมาเป็นเวลากว่า2ปีแล้วเนี่ยปีนี้เขาก็ออกมาบอกว่าขอไม่ลดนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าการลดอัตราภาษีที่ดินแบบนี้เนี่ยมันทำให้รายได้ของท้องถิ่นในแต่ละปีเนี่ยหายไปถึง 30,000 ล้านบาทเลยดังนั้นปีนี้จึงเสนอว่าให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินแบบเต็มอัตราแล้วโดยในปี65นี้เนี่ยเป็นปีที่3ของการจัดเก็บภาษีที่ดินนะซึ่งยังอยู่ในมาตรการการบรรเทาการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง3ปีแรกอยู่คือในกรณีที่ผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับการประเมินภาษีในจำนวนที่สูงกว่าที่เคยเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินหรือภาษีบำรุงท้องที่โดยให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีตามจำนวนที่ต้องเสียในปีก่อนเหลือส่วนต่างเท่าใดให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีดังนี้จ้าปีที่1 25% ของจำนวนส่วนต่างภาษีปีที่2 50% ของจำนวนส่วนต่างภาษีและปีที่3 75% ของจำนวนส่วนต่างภาษีส่วนปีถัดไปก็ประเมินตามจริงได้เลยต่อไปทุกคนมาตรการที่4มาตรการพักทรัพย์พักหนี้หรือโกดังพักหนี้ทุกคนข้อนี้เป็นบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่มาตรการสำหรับอสังหาเพื่ออยู่อาศัยโดยตรงแหละแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เขามีการประกาศออกมาโนก็เลยเอามาใส่ไว้ด้วยก็คือเป็นมาตรการที่จะจัดการหนี้ชั่วคราวสำหรับลูกหนี้ที่มีหลักประกันพวกเจ้าของธุรกิจทั้งหลายนั่นแหละเริ่มที่เจ้าหนี้เนี่ยรับตีโอนทรัพย์จากลูกหนี้เพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่ให้สิทธิ์ลูกหนี้เนี่ยซื้อคืนทรัพย์สินในอนาคตด้วยราคาที่ตกลงลูกหนี้เนี่ยก็สามารถเช่าทรัพย์สินนั้นเพื่อดำเนินกิจการต่อไปได้โดยเสียค่าเช่าทั้งนี้ทุกคนผู้ประกอบธุรกิจที่สามารถขอเข้ามาตรการนี้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติดังนี้เลยก็คือเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยมีสถานประกอบการและประกอบธุรกิจในประเทศไทยเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินก่อนวันที่1มีนาคม2564ทั้งนี้หากเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนวันที่1มกราคม2563ต้องไม่เป็นลูกหนี้ที่ถูกจัดชั้นเป็น NPL ณวันที่31ธันวาคม62ไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจทางการเงินทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันที่สถาบันการเงินจะรับโอนตามมาตรการไม่จำกัดประเภททรัพย์สินแต่ต้องเป็นทรัพย์สินที่ผู้ประกอบธุรกิจนำมาเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินตามกฎหมายไทยก่อนวันที่1มีนาคม64เพื่อประกันการชำระหนี้ของสินเชื่อในการประกอบธุรกิจ
ก็มีความงงๆคือมันไม่ได้ตรงกับสายเราโดยตรงเนอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับข้อนี้เนี่ยมาตรการนี้เนี่ยก็สามารถทักอินบ็อกซ์มาสอบถามเราได้ทุกคนเดี๋ยวหาข้อมูลให้เท่าที่ทำได้จ้ามาต่อกันที่มาตรการที่5ทุกคนคือมาตรการคงดอกเบี้ยนโยบายนะมาตรการนี้เนี่ยเขามีการประกาศใช้ออกมาตั้งแต่วันที่22ธันวาคม64และโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนงเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่0.50%ต่อปีทุกคนความน่ายินดีก็คือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำสุดในรอบ20ปีที่ผ่านมาเลยซึ่งเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีของผู้ที่จะซื้อที่อยู่อาศัยเพราะว่ามีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำอย่างไรก็ตามอันนี้ดอกจันเอาไว้โตๆทุกคนว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามภาวะเศรษฐกิจตามอัตราเงินเฟ้อและมีการเปลี่ยนแปลงตามการปรับดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางในต่างประเทศได้เช่นเดียวกันจ้าต่อไปทุกคนมาตรการที่6อันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนคุ้นหูกันมากๆเลยเพราะว่ามีผลต่อผู้ซื้อโดยตรงเลยคือมาตรการผ่อนคลาย LTV วงเล็บชั่วคราวทุกคนสำหรับการกู้ที่อยู่อาศัยทุกประเภทเนี่ยย้ำอีกครั้งว่า LTV เนี่ยจะเข้ามามีหน้าที่ทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันเนี่ยมีช่องว่างที่ลดลงโดยมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กรณีคือกรณีที่1ที่อยู่อาศัยที่มูลค่าต่ำกว่า10ล้านบาทนะจะปรับเพดานของสัญญาซื้อที่อยู่อาศัยหลังที่2เป็นต้นไปเป็น 100% ของมูลค่าซึ่งจากเดิมเนี่ยให้ LTV เพียง 70-90% ของมูลค่าเท่านั้นพร้อมยังคงเงื่อนไขเดิมที่ให้วงเงินกู้ 100% สำหรับสัญญาซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกและให้เพิ่มอีก 10% เพื่อใช้ในการซื้อเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งเพิ่มเติมรวมเป็น 110% จากมูลค่าหลักประกันตามตารางที่ให้มานี้เลยและกรณีที่2ที่อยู่อาศัยมูลค่ามากกว่า10ล้านบาททุกคนจะปรับเพดานของสัญญาซื้อที่อยู่อาศัยซึ่งจากเดิมสามารถกู้ได้ 70-90% ของมูลค่าเพิ่มเป็น 100% ของมูลค่าเช่นเดียวกันตั้งแต่สัญญาหลังแรกเป็นต้นไปตลอดจนหลังที่2และ3โดยให้เริ่มสัญญาเงินกู้ตั้งแต่วันที่20ตุลาคม64ถึงวันที่31ธันวาคม65นั่นเองทั้งนี้เนี่ยการอนุมัติ LTV นะทุกคนขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินที่ต้องคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้เป็นหลักด้วยจากตารางที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเบนจะต้องบอกว่า LTV เนี่ยจะมีประโยชน์มากกับคนที่ซื้อบ้านหลังแรกไม่ว่าจะเป็นราคาต่ำกว่า10ล้านหรือว่ามากกว่า10ล้านนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่า LTV เนี่ยมันออกมาเพื่อช่วยใครกันแน่ระหว่างช่วยอสังหากับช่วยผู้ซื้อซึ่งการช่วยผู้ซื้อเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าหลายๆท่านก็ไม่เห็นด้วยตามนั้นนะแต่ว่าก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับเรื่องของ LTV ก็ใครที่จะซื้อบ้านหลังแรกในปีนี้เนี่ยก็ยังคงได้การกู้สินเชื่อที่เต็ม 100% ของราคาทรัพย์สินนั้นอยู่จ้าสุดท้ายทุกคนมาตรการที่7มาแบบใหม่ล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยสำหรับมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองนะอันนี้ไม่เคยโพสต์ลง Facebook ไปแล้วด้วยก็มีความแบบฮือฮาตื่นเต้นแล้วก็มีความยึกยักกันนิดนึงว่าสรุปแล้วมันได้หรือไม่ได้วันนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าได้แน่นอนทุกคนก็คือตั้งแต่วันที่17มกราคม65ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่ออายุมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิค่าธรรมเนียมและการโอนและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยจาก 2% เหลือเพียง 0.01% และค่าจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01% เช่นเดียวกันสำหรับบ้านเดี่ยวอาคารพาณิชย์อาคารพร้อมที่ดินอาคารชุดที่ราคาไม่เกิน3ล้านบาทเนี่ยและในการต่ออายุครั้งนี้เนี่ยมีการปรับเงื่อนไขด้วยนะโดยให้สิทธิ์สำหรับบ้านมือ2เพิ่มขึ้นด้วยโดยมาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่18มกราคม64ถึง31ธันวาคม65เลยจ้าทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอื้อมหน่วยสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหลังแรกเช่นเดียวกันก็จะมีประมาณนี้ทุกคนสำหรับมาตรการเยียวยาอสังหาตลอดปี65นี้นะมีทั้งหมด7มาตรการด้วยกันสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดหลังแรกในปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มากทีเดียวแต่ว่านักลงทุนเนี่ยบางมาตรการก็รู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามนั้นใครที่มีข้อสงสัยในมาตรการไหนเป็นพิเศษเนี่ยลองอินบ็อกซ์มาสอบถามกันได้เป็นมีคนรู้จักเป็นเขาเรียกว่าพนักงานธนาคารที่บางข้อเนี่ยจะสามารถตอบคำถามให้ทุกคนได้ก็ลองทำคุยกันก่อนได้จ้ะและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคลิปหน้าเราจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ